ร้อนจริงจังสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังฮะซึ่งวันนี้ฮะเป็น EP หนึ่งฮะที่ผมนะฮะได้พาทุกๆคนนะฮะออกมาเที่ยวนะฮะ wow. แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่ไม่ใกล้ครับจากละแวกแถวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั่นเองนะฮะซึ่งสถานที่นี้ฮะจะเป็นที่ไหนฮะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผมและสถานที่นี้นะฮะก็คือที่แกรนด์แคนยอนแม่โจ้นั่นเองฮะซึ่งเป็นสถานที่นะฮะที่หลายๆคนนะฮะอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะถ้าแถวแม่โจ้เรานะฮะมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอนะฮะซึ่งคนส่วนใหญ่ฮะที่นิยมมากันที่นี่ฮะก็จะมาถ่ายรูปครับผมแล้วก็ถ่ายวิวต่างๆถ่ายงานต่างๆครับรวมไปถึงการถ่ายรูปรับปริญญานะฮะหรือว่าถ่ายรูป MV ต่างๆนะฮะอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันสวยงามมากนะฮะน้ำนะฮะค่อนข้างที่จะสีออกเขียวๆนะฮะอยู่บนเนินเขาเนินดินนะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังฮะถือว่าเป็นอะไรที่สวยนะฮะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะก็เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะฮะให้มากกว่านี้นะฮะว่ามีอะไรให้เราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับผมมีสิ่งหนึ่งฮะที่ผมสังเกตจากที่นี่ฮะที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่ถือว่าสวยงามมากฮะแล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาติมากครับแต่ว่าพอสถานที่นี่ครับเป็นสถานที่ที่ไม่มีการได้รับการดูแลฮะจากบุคคลหรือเป็นสถานที่ที่เวลาเข้ามาต้องเสียค่าบริการครับก็เลยจะมีผู้คนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายฮะทีนี้พอเราเข้ามากันเยอะแยะครับทีนี้ทำให้สถานที่นี้ฮะเวลาที่เราเข้ามาครับเราเอาขนมฮะเอาน้ำเอาอะไรเข้ามากินฮะบางคนก็อาจจะละเลยครับแล้วก็ทิ้งขยะนะฮะทิ้งไว้เต็มที่นี่เลยฮะซึ่งบางจุดครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะฮะกับเรื่องการทิ้งนะฮะการทิ้งขยะเพราะขยะส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตเห็นนะฮะก็จะเป็นแต่พวกถุงพลาสติกถุงขนมต่างๆฮะก็อยากให้ทุกๆคนนะใส่ใจในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะฮะสถานที่นี้นะฮะเปิดให้เราเข้ามาได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะช่วยกันรักษานะเพื่อสถานที่จะได้สวยงามต่อไปนะฮะก็ขอฝากทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะก็อยากให้ช่วยกันดูแลรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับครับผมสำหรับหลายๆคนนะฮะอาจจะยังไม่เคยรู้นะว่าที่นี่นะฮะเราสามารถลงเล่นน้ำได้นะฮะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยด้วยนะฮะน้ำที่นี่ค่อนข้างจะลึกนะฮะในระหว่างพื้นที่ตรงกลางโดยรอบครับผมเคยลงไปสัมผัสครั้งหนึ่งฮะพื้นที่น้ำตรงกลางค่อนข้างที่จะลึกมากครับลึกโดยที่ผมก็ไม่รู้กันครับว่าลึกมากน้อยแค่ไหนฮะก็จะมีบางที่บางจุดครับที่น้ำค่อนข้างที่จะตื้นครับพอที่จะให้เราลงไปแช่ลงไปเล่นได้นิดหน่อยนะก็อยากให้สนใจใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงนะฮะตอนกลางวันนะฮะผมก็เลือก
อกเวลาอาจจะผิดสักนิดนึงฮะแต่ก็อยากให้สถานที่ที่ผมพาทุกคนมาดูครับมีความสวยงามฮะก็เลยเลือกเวลาที่พอจะถ่ายภาพได้สวยงามนิดนึงนะฮะก็อาจจะร้อนไปบ้างแต่ก็เต็มที่ครับผมและตอนนี้ฮะผมก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วฮะที่จะลงเล่นน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะฮะดูภาพบรรยากาศของที่นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวผมน่าจะกระโดดลงไปเล่นน้ำนะฮะก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวดูภาพกันดีกว่าฮะเป็นไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศตอนผมเล่นน้ำนะฮะก็น้ำที่นี่เย็นนะฮะก็ถือว่าเย็นสบายเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักนะฮะก็อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เรามากครับสถานที่นะฮะก็วิ่งมาทางเส้นทางด้านประตูข้างหลังมอนะฮะแล้วก็ผ่านทางทุดงสถานนะฮะแล้วก็ผ่านสวนนงนุชนะฮะที่เป็นสวนรับตัดต้นไม้นะก็สถานที่นี้ฮะก็จะอยู่ในซอยทางด้านซ้ายมือนั่นเองฮะก็สังเกตกันดูดีๆฮะหาไม่ยากครับสำหรับสถานที่ที่แก่งแคนยอนแม่โจ้ฮะร้อนมากร้อนสุดๆคือยอมมากอะอากาศแบบเนี้ยช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะร้อนแบบร้อนผิดปกติอะร้อนแบบโอ้ร้อนเป็นบ้าเป็นไงกันบ้างครับกับที่แกงแคนยอนแม่โจ้ฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบายอากาศร้อนมากเลยตอนนี้แสบตัวหมดเลยเมื่อกี้โดดน้ำตรงที่โดดอ่ะมันตื้นแต่ก็ไม่คิดว่าจะตื้นเกินไปแข้งไปกระแทกนิดนึงเจ็บตัวนิดนึงไม่เป็นไรไปดีกว่าไป